1 วันพี่ต้าไตหัวเลยเห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วเลยมีภาพใหม่โอเคก่อนที่จะหายไปจากกลุ่มแรงพี่เด้ลุกมาเลยตรงนี้จะแย่งกันกล้องนู้นลงไปกล้องนู้นนะยอดเลยพี่คอนเทนต์ไหมล่ะคอนเทนต์เลยนี่ถ้าไม่เสียงนี่คือตะโกนใส่อะไรมาได้ไงเนี่ยพี่เล็บมาดิมาได้ไงเนี่ยเนินแรกเป็นไงโอ้โหลอยตามเลยพี่จ่ามาเลย โอ้รถดีเขาบอกรถดีจริงนุ่มมากเลยนะเนี่ย
างวันนี้ วันนี้สุดยอดอีกแล้วครับไปไม่แดงเลยมันจริงๆอะไรเนี่ยแม่พี่เจ็บผมไม่มีแรงก่อน โอ้ยดูอะไร โอ้ย ไม่ ยัง ได้ แรงเลยกูยกกูไม่ได้ดูกูยกเมื่อกี้ไปพี่ไปติดอยู่